จันทราสะดงตอนพยามารในวัยเยาว์บท 6เพิ่งกลับถึงจวนชุนเถาก็เห็นที่หน้าจวนแม่ทัพมีสาวใช้อายุราว20 ปียืนอยู่นางหนึ่งสาวใช้ผู้นั้นมีใบหน้าทรงเมล็ดแต่งคิ้วเล็มแต่งอย่างละเอียดประณีตพอเห็นนางแล้วชุนเถาตกใจจนรีบก้มหน้าลงสาวใช้คิ้วประณีตแค่นหัวเราะเบียดชุนเถาออกไปและเดินเข้ามาแทนที่คุณหนูปี้หลิวกลับมาแล้วเจ้ากับปี้หลิวประคองท่านลงจากรถเองหลี่ซูซูเลิกม่านรถมาเห็นดวงหน้าที่ไม่รู้จักดวงหนึ่งครั้นได้ยินนางแทนตนเองว่าปี้หลิวหลี่ซูซูเข้าใจทันทีว่านางเป็นใครเจ้าของร่างเดิมมีสาวใช้ประจำตัว4 คนอินเชี่ยวถูกท่านย่าส่งไปออกเรือนที่หมู่บ้านเกษตรแล้วช่วงนี้สาวใช้ที่ติดตามข้างกายหลี่ซูซูคือชุนเถากับซีแต่เด็ก2 คนนี้ล้วนแต่ขวัญอ่อนในสายตาของเจ้าของร่างเดิมทิ่มทื่อเกินไปและโง่เขลายิ่งนักเจ้าของร่างเดิมไม่ค่อยชอบพวกนางมาแต่ไหนแต่ไรสาวใช้ที่เย่ซีอู้ชอบมากที่สุดก็คือสาวใช้ที่ชื่อปี้หลิวตรงหน้าผู้นี้ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมปี้หลิวเฉลียวฉลาดมีไหวพริบทำงานว่องไวปากก็หวานเป็นที่ถูกใจของนางมากหลี่ซูซูเดาไม่ถูกว่าปี้หลิวเป็นคนอย่างไรระหว่างครุ่นคิดก็ถูกปี้หลิวประคองลงจากรถม้าอย่างระมัดระวังแล้วชุนเถาที่ยืนอยู่ด้านข้างเหมือนลูกนกกระทาเจอเสือก็มีป่านชุนเถากลัวปี้หลิวพอมองซีที่ก้มหน้าต่ำไม่ต่างกันหลี่ซูซูก็เข้าใจแล้วปี้หลิวผู้นี้เห็นทีฐานะข้างกายเจ้าของร่างเดิมจะไม่ธรรมดาจริงๆตอนหลี่ซูซูทะลุมิติมาใหม่ๆชุนเถาทำอะไรก็ตกใจจนขกศีรษะทว่าปี้หลิวผู้นี้ยามอยู่ต่อหน้าหลี่ซูซูกลับไม่สำรวมตนแม้แต่น้อยนายบ่าวพากันเดินเข้าไปในจวนปี้หลิวพูดว่าคุณหนู3ปี้หลิวมีเรื่องจะรายงานท่านสีหน้านางฉายแววตื่นเต้นเล็กน้อยปี้หลิวหันกลับไปสั่งชุนเถากับซีข้าจะคุยกับคุณหนูพวกเจ้ามีงานอะไรก็ไปทำเถอะหลี่ซูซูไม่แสดงอาการใดๆนางอยากเห็นเหมือนกันว่าปี้หลิวผู้นี้จะทำอะไรกันแน่ปี้หลิวพาหลี่ซูซูเดินเลี้ยวเข้าไปบริเวณภูเขาจำลองลูกหนึ่งล้วงหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อคุณหนู3 ท่านดูสิว่าปี้หลิวพบเจอสิ่งใดหลี่ซูซูคลี่กระดาษออกบนนั้นเป็นภาพคนงามที่วาดออกมาได้เหมือนมีชีวิตจริงคนงามนั่งอยู่ริมสะปทุมากรรมหน้ายิ้มจางๆดูเขินอายยิ่งนักปี้หลิวสีหน้าตื่นเต้นใบหน้าบ่งบอกว่ากำลังรอคำชมหลี่ซูซูมองภาพวาดนี้อย่างงุนงงเล็กน้อยตกลงนี่คือสิ่งใดกันแน่คุณหนูท่านดูตรงจุดลงนามจุดลงนามเขียนไว้ว่าผังอีจือเขาเป็นบัณฑิตจ้วงหยวนรองเสนาบดีกรมพิธีการคนปัจจุบันครั้งก่อนกระโดดลงน้ำไปช่วยเยี่ยปิงฉางอย่างร้อนอกร้อนใจนั่นเองบัดนี้ดูแล้วคนในภาพวาดเป็นใครมิต้องเอ่ยก็กระจ่างแจ้งพูดตามตรงสมแล้วที่ขาเป็นจ้วงหยวนในการสอบขุนนางปีนี้ทักษะการวาดภาพไม่เลวจริงๆตวัดผู้กันเพียงไม่กี่เส้นเสน่ห์ของเยี่ยปิงฉางก็สะท้อนออกมาไม่สิ้นสุดปี้หลิวกล่าวคุณหนูท่านให้ป่าไปสืบดูที่หมู่บ้านเกษตรที่คุณหนูใหญ่พักรักษาตัวเมื่อ2 ปีก่อนพวกเขาคบชู้กันจริงๆนางคนชั้นต่ำนั่นก่อนแต่งงานกับองค์ชาย6ก็ลอบคบหากับใต้เท้าผังอยู่ก่อนแล้วใต้เท้าผังยังวาดภาพนี้เก็บไว้ใช้ปลอบประโลมจิตใจยามคิดถึงก่อนเดินทางมาเมืองหลวงใต้เท้าผังสั่งให้บ่าวชายเผาภาพวาดนี้เสียแต่บ่าวชายรู้สึกเสียดายจึงแอบเก็บไว้ปี้หลิวมิได้ทำให้คุณหนูผิดหวังซื้อภาพนี้กลับมาได้เจ้ากะปี้หลิวอย่างลิงโลดคุณหนูองค์ชาย6เห็นภาพวาดนี้แล้วจะต้องโมโหจนยากระงับและอย่านางคนชั้นต่ำนั่นแน่นอนถึงเวลาเมื่อไม่มีนางคนชั้นต่ำนั่นแล้วคนในสายตาขององค์ชาย6ย่อมต้องเป็นคุณหนูหลี่ซูซูอิ่งงันเจ้าจริงจังหรือนี่หลี่ซูซูเข้าใจต้นสายปลายเหตุในที่สุดก่อนหน้านี้เจ้าของร่างเดิมกับเยี่ยปิงฉางตกน้ำองค์ชาย6ในฐานะสามีของเยี่ยปิงฉางกระโดดน้ำลงไปช่วยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแต่ใต้เท้าผังกระโดดลงไปกลับเป็นเรื่องน่าคิดเจ้าของร่างเดิมสงสัยจุดนี้จึงส่งปี้หลิวสาวใช้ที่ตนไว้ใจมากที่สุดไปสืบเรื่องนี้หวังว่าจะสืบพบหลักฐานการคบชู้ระหว่างใต้เท้าผังกับพี่สาวสายรองจะได้ทำให้องค์ชาย6อยากกับพี่สาวสายรองของตนจะให้ปี้หลิวหาคนส่งภาพวาดนี้ไปให้ถึงมือองค์ชาย6หรือไม่เจ้ากะหลี่ซูซูเก็บภาพวาดตอนนี้ยังไม่ต้องเจ้าของร่างเดิมแต่งงานแล้วหลี่ซูซูไม่มีความคิดที่จะก่อกวนความสัมพันธ์ของเซียวหลินแม้แต่น้อยอีกทั้งแค่ภาพวาดแผ่นเดียวเท่านั้นอย่างมากก็เป็นการบ่งบอกว่าผังอีจือชมชอบเยี่ยปิงฉางเยี่ยปิงฉางถูกคนวาดภาพเก็บไว้ไม่ใช่ความผิดของนางสักหน่อยใบหน้าของปี้หลิวเต็มไปด้วยความเสียดายแต่นางไม่กล้าขัดคำสั่งหลี่ซูซูคิดเพียงว่าคุณหนูอาจมีอุบายเหนือล้ำอะไรอีก
หลีซูซูเก็บภาพไว้อย่างดีเตรียมตัวหาเวลาเผาเจ้าสิ่งที่จะก่อปัญหานี้ทิ้งเสียหลีซูซูเพิ่งจะเดินออกไปชุนเถาก็เข้ามารายงานด้วยสีหน้าวาวุ่นคุณหนูสามแย่แล้วเจ้าก็เกิดเรื่องแล้วปี้หลิวตำหนิทันทีพูดจาดีๆลุกลี้ลุกลนเช่นนี้ใช้ได้ที่ใดหลีซูซูขมวดคิ้วชำเลืองมองปี้หลิวแวบหนึ่งจากนั้นก็พูดกับชุนเถาเสียงอ่อนโยนเจ้าค่อยๆเล่าชุนเถากลืนน้ำลายอีกหนึ่งเมื่อเช้าเหลียนอีเหนียงพบคลังสมบัติมีข้าวของสูญหายไปหลายชิ้นกวนอินหยกของหูหยินหายไปเมื่อตรวจสอบดูในห้องของตู้อีเหนียงก็มีของหายสินเจ้าสาวที่นางเตรียมไว้ให้คุณหนูรองหายไปกว่าครึ่งรวมทั้งหยกประดับของคุณชายใหญ่เงินเบี้ยหวัดของคุณชายสี่ล้วนหายไปทั้งหมดเหรียญอีเหนียงตู้อีเหนียงยังมีพวกคุณหนูรองกำลังสอบสวนคนห้องโถงหลีซูซูบังเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีพวกนางสงสัยใครองค์ชายชื่อจื่อเจ้ากะหลีซูซูนิ้วหน้าถามเหตุใดจึงสงสัยเขาชุนเถามองหลีซูซูแวบหนึ่งอย่างระมัดระวังมีคนค้นเจอต่างหูข้างหนึ่งที่องค์ชายชื่อจื่อแอบเก็บไว้ในยันคุ้มครองปี้หลิวฟังแล้วอย่างขุนขิ้งชื่อจื่อก่อเรื่องอับอายขายหน้าเช่นนี้สร้างความอัปยศให้ท่านจริงๆนะเจ้ากะชุนเถาอยากพูดอะไรแต่เห็นว่ามีปี้หลิวอยู่สุดท้ายยังคงกำหน้าลงหลีซูซูหันไปมองปี้หลิวบทสรุปของเรื่องราวยังไม่ออกมาอย่าพูดจาสงเดชรีบหุบปากเสียเถอะหาไม่แล้วนางอาจทนไม่ไหวลงมือกับสาวใช้ผู้นี้ได้แต่เล็กท่านพ่อสอนให้หลีซูซูมีมารยาทกระจ่างแจ้งในผิดชอบชั่วดีปี้หลิวผู้นี้อ้าปากหุบปากมีแต่คำว่าคนชั้นต่ำกับคบชู้การพูดจาดีๆเป็นเรื่องยากนักหรือไรหลีซูซูฟังแล้วครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมดที่หน้าโมโหที่สุดคือปี้หลิวยังกดขี่ข่มเหงสีกับชุนเถาทั้งต่อหน้าและลับหลังหลีซูซูสงสัยว่าสาวใช้ผู้นี้คอยยุแยงให้เจ้าของร่างเดิมทำเรื่องต่างๆไม่น้อยทีเดียวไปทำลายความสัมพันธ์ของผู้อื่นนี่ใช่เรื่องที่สตรีดีๆพึงกระทำอย่างนั้นหรือแต่ตอนนี้หลีซูซูไม่มีเวลาจัดการปี้หลิวนางพูดกับชุนเถาพวกเราไปดูที่ห้องโถงกันชุนเถารีบย่อกายคารวะและนำทางปี้หลิวถูกหลีซูซูตักเตือนว่าอย่าพูดจาส่งเดชได้แต่ยืนอยู่กับที่นางไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณหนูสามจะตำหนิตนตามหลักแล้วคุณหนูได้ยินว่าชื่อจื่อทำให้นางขายหน้าแม้แต่ความคิดอยากฆ่าชื่อจื่อก็ยังมีด้วยซ้ำทว่าครั้งนี้คุณหนูสามกลับบอกให้ตนหุบปากสีหน้าของปี้หลิวบิดเบี้ยวเล็กน้อยพอมองเงาหลังของชุนเถาข้างหน้าก็คิดว่าต้องเป็นเพราะช่วงที่ตนไม่อยู่นางเด็กชุนเถากับสีว่าร้ายอะไรตนให้คุณหนูฟังแน่ๆพรุ่งนี้ก็คือวันที่15ครั้นคิดอะไรได้ปี้หลิวจึงเข้าใจมีหน้าคุณหนูถึงไม่ได้กลด่าชื่อจื่ออย่างรุนแรงเวลานี้ชื่อจื่อจะเกิดเรื่องไม่ได้เด็ดขาดปี้หลิวรีบรุดตามไปหลีซูซูยังไม่ทันเดินเข้าไปในห้องโถงก็มีคนรายงานเหรียญอีเหนียงทันทีคุณหนูสามกลับมาแล้วเจ้าค่ะพอคำพูดนี้ถูกออกมาทุกคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ต่างมองไปยังฐานถ่ายจิ้นพร้อมกันแขนของเด็กหนุ่มถูกจับยึดไว้เขาเม้มปากในตาดำสนิทมองพื้นแววตาทั้งเยือกเย็นและหนักอิงอีเหนียงทั้ง3เหรียญอีเหนียงนั่งตรงตำแหน่งประธานอีเหนียงอีก2 คนนั่งอยู่ด้านข้าง2 ฝั่งคุณหนูรองเย่หลันอินนั่งติดกับตู้อีเหนียงด้วยสีหน้าย่ำแย่นอกจากพวกเขาคุณชายสี่ที่เด็กที่สุดในจวนก็อยู่คุณชายสี่ปีนี้อายุ6 ขวบเนื่องจากอายุยังน้อยเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของแม่ทัพเขาจึงถูกขุนจนอ้วนกลมเป็นลูกหนังซุกตัวอยู่ในอกอวินอีเหนียงพลางกินขนมนอกจากเหล่าสาวใช้ทุกคนล้วนนั่งมีเพียงฐานไถจิ้นที่ยืนอยู่กลับเป็นเหรียญอีเหนียงชิงพูดก่อนว่าคุณหนูสามกลับมาแล้วได้จังหวะพอดีในจวนเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นคิดว่าท่านคงทราบแล้วจี้จือเป็นคนของท่านข้าอนุพัญญาเองก็ลำบากใจคิดว่าเรื่องนี้ให้ท่านเป็นคนสอบสวนดีหรือไม่นางกล่าวพลางสลัดที่นั่งประธานให้กับหลีซูซูเหรียญอีเหนียงแม้จะช่วยเหลือหูหยินผู้เท่าจัดการงานภายในจวนเป็นครั้งคราวทว่านางเป็นเพียงอนุกัญญาผู้หนึ่งหลีซูซูเป็นบุตรีสายตรงเพียงคนเดียวเมื่อหลีซูซูเข้ามาเหรียญอีเหนียงย่อมไม่กล้านั่งบนเก้าอี้ประธานอีกอีเหนียงอีก2 คนรีบลุกขึ้นคารวะหลีซูซูเย่หลันอินถูกตู้อีเหนียงสะกิด1 ทีก่อนจะทักด้วยสีหน้าย่ำแย่น้องหญิง3หลีซูซูนั่งลงอย่างผาเผยบ่าวชายรีบรินน้ำชาให้หลีซูซูหลีซูซูจิบน้ำชาคำหนึ่งพลางมองไปยังฐานไถจิ้นที่ถูกจับตัวไว้เสื้อผ้าเขาถูกคนดึงกระซากจนยับยุ่งบนพื้นมียันคุ้มครองเก่าๆแผ่นหนึ่งบนยันคุ้มครองมีรอยเท้าเห็นได้ชัดว่าถูกคนเหยียบสายตาของฐานไถจิ้นจับอยู่ที่ยันคุ้มครองแผ่นนั้นยามที่หลีซูซูก้าวเข้ามาเขาไม่มีท่าทีตอบสนองแม้แต่น้อยแม้กระทั่งเหลือบตามองหลีซูซูยังไม่ได้ท
เหลียนอีเหนียงในเมื่อก่อนหน้านี้พวกท่านเป็นคนสอบสวนตอนนี้ก็สอบสวนต่อเถอะข้าแค่ฟังก็พอหลีซูซูไม่อยากสอดมือเข้ายุ่งนางรู้ว่าตนเองอคติกับฐานไถจิ้นหากเข้าไปก้าวก่ายย่อมขาดความเที่ยงธรรมพอนางเอ่ยเช่นนี้ฐานไถจิ้นกลับมีท่าทีตอบสนองขึ้นมาเขาเงยหน้ามองหลีซูซูอย่างเย็นชาในเมื่อเป็นคำสั่งของคุณอูสามข้าอนุพัญญาจะสอบสวนต่อแล้วกันชื่อจื่อประการที่หนึ่งหลายปีมานี้ทรัพย์สินในจวนไม่เคยสูญหายมาก่อนเหลียนอีเหนียงมองเด็กหนุ่มในชุดขาวความหมายในถ้อยคำชัดเจนมากอีกทั้งฐานไถจิ้นเข้ามาในจวนเพียง3 เดือนก็มีข้าวของหายไปมากถึงเพียงนี้ประการที่สองคลังสมบัติมีเพียงเจ้านายเท่านั้นที่สามารถเข้าไปใกล้ทุกคนในจวนล้วนมีเบี้ยหวัดรายเดือนทว่าชื่อจื่อเหลียนอีเหนียงชะงักไปมิได้พูดให้ชัดเจนทุกคนกลับเข้าใจดีฐานไถจิ้นแม้จะนับเป็นเจ้านายครึ่งหนึ่งของจวนหลังนี้แต่จวนแม่ทัพหาได้จ่ายเบี้ยหวัดรายเดือนให้เขาไม่เฉลยแคว้นศัตรูที่พ่ายศึกให้ข้าวกินก็นับว่าดีแล้วซึ่งนั่นยังคงเป็นเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณอูสามด้วยฐานไถจิ้นเหลือบตาขึ้นไม่ใช่ข้าไม่ได้เป็นคนทำนิ้วมือของหลีซูซูที่ประสานกันบีบแน่นอันที่จริงตามความเห็นนางถ้อยคำเหล่านี้ของเหลียนอีเหนียงออกจะฝืนเกินไปหน่อยฐานะของฐานไถจิ้นในจวนแห่งนี้ต้อยต่ำเนื่องจากท่าทีที่เจ้าของร่างเดิมมีต่อเขาไม่ดีนักฐานะของเขาจึงไม่แตกต่างจากบ่าวรับใช้ไปคลังเก็บสมบัติเดิมทีก็ยากอยู่แล้วจะอาศัยการคาดเดาตัดสินของคนผู้หนึ่งทรงเดชได้อย่างไรอีกอย่างหลีซูซูชำเลืองมองเด็กหนุ่มแวบหนึ่งเส้นผมบนหน้าผากปิดดวงตามืดทึมของเขาทำให้เขาดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในความมืดมนสลัวไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนหลีซูซูเชื่อว่าในอนาคตฐานไถจิ้นจะฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมแต่เรื่องการลักขโมยสิ่งของเช่นนี้นางคิดว่าไม่ใช่เขาตู้อีเหนียงพูดเสียงแหลมไม่ใช่เจ้าหรือยังจะเป็นคุณชายคนอื่นๆในจวนเล่าชื่อจื่อจวนแม่ทัพของพวกเราใจดีรับตัวเจ้าไว้เจ้ากลับตอบแทนเช่นนี้น่าหรือเป็นเพราะตั้งแต่เล็กไม่มีคนอบรมสั่งสอนตอนนี้มือเท้าจึงไม่สะอาดวาจานี้เอ่ยได้ไม่น่าฟังยิ่งนักคุณชายสี่ในอ้อมอกของอวินอีเหนียงกระโดดออกจากอกมารดาวิ่งไปตรงหน้าฐานไถจิ้นและเตะเขา1 ทีกล้าขโมยของในจวนแม่ทัพข้าจะให้ท่านพ่อตีเจ้าให้ตายอวินอีเหนียงรีบอุ้มคุณชายสี่กลับมาจูห้ามพูดจาเหลวไหลหางตาของฐานไถจิ้นผุดสีแดงฉานนิดเขาพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นข้าบอกแล้วว่าไม่ใช่ข้าเนื่องจากความตรงไปตรงมาของตู้อีเหนียงและคุณชายสี่ภาพการสอบสวนอย่างสันติจึงถูกทำลายไม่มีชิ้นดีหลีซูซูอึดอัดว้าวุ่นใจอย่างไร้สาเหตุนางอ้าปากอยากพูดอะไรบางอย่างแต่หัวสมองกลับผุดใบหน้าเจ็บปวดรวดร้าวของท่านพ่อท่านเซียนในอาภรณ์สีฟ้าครามพูดว่าหลายปีมานี้ผู้สูงศักดิ์ในโลกบำเพ็ญเซียนของพวกเราจิตวิญญาณแตกดับไปนับไม่ถ้วนรวมถึงสิทธิพี่ใหญ่ของเจ้าด้วยพวกเขาตายเพื่อสำนักด้วยน้ำมือของสิ่งชั่วร้ายตนนั้นหลีซูซูเจ้าเป็นความหวังสุดท้ายของโลกบำเพ็ญเพียรเดินทางย้อนไป500 ปีก่อนคราวนี้ห้ามใจอ่อนเป็นอันขาดหลีซูซูปรับลมหายใจให้สงบบอกตนเองซ้ำๆว่าฐานไถจิ้นหาใช่คนดีอะไรจึงระงับความวู่วามของตนเองเอาไว้ได้เหลียนอีเหนียงแบมือเผยให้เห็นต่างหูหยกขาววิจิตรประณีตข้างหนึ่งเช่นนั้นชื่อจื่อจะอธิบายที่มาของต่างหูข้างนี้ที่พกติดตัวอย่างไรฐานไถจิ้นมองต่างหูในมือของเหลียนอีเหนียงเม้มปากแน่นหลีซูซูมองต่างหูข้างนั้นเช่นกันเหลียนอีเหนียงเอ่ยปี้หลิวเจ้ามาดูทีต่างหูข้างนี้ใช่ของคุณหนูสามหรือไม่หากเป็นของคุณหนูสามย่อมเป็นพวกข้าที่เสียมารยาทแล้วย่อมไม่มีทางเป็นของข้าอยู่แล้วหลีซูซูคิดในใจเจ้าของร่างเดิมเกลียดชังฐานไถจิ้นอย่างกับอะไรดีแล้วจะมอบของใช้ของสตรีให้เขาได้อย่างไรหลีซูซูรู้ดีคนอื่นๆก็รู้ดีเช่นกันหลีซูซูนึกอะไรได้จึงมองไปยังฐานไถจิ้นนางคิดว่านางรู้แล้วว่านี่เป็นของใครฐานไถจิ้นถึงขั้นเก็บซ่อนไว้กับตัวความคิดเล็กๆน้อยๆอันน่าเวทนาและมืดมนนี้มิอาจบอกกับผู้ใดได้จริงๆปี้หลิวเดินเข้ามาดูเหลียนอีเหนียงต่างหูข้างนี้ไม่ใช่ของคุณหนเจ้ากะจี้จื่อจะชี้แจงอย่างไรฐานไถจิ้นแววตามืดมึนไม่เอ่ยอะไรหากว่าก่อนหน้านี้ในดวงตาเขายังมีความโกรธแค้นอยู่บ้างยามนี้ในดวงตาก็มีเพียงน้ำนิ่งบ่อหนึ่งเท่านั้นเหลียนอีเหนียงย่อกายให้หลีซูซูคุณหนูสามก็เห็นแล้วจี้จีไม่ยินดีจะอธิบายเย่หลันอินเอ่ยด้วยน้ำเสียงขุ่นขิ้งองค์ชายชื่อจื่อปกติหลันอินไม่เคยล่วงเกินท่านจะคืนของที่อีเหนียงเตรียมไว้ให้กลับมาได้หรือไม่นั่นเป็นสินเจ้าสาวของข้านะพวกนางถึงขั้นยัดเยียดความผิดอันน่าอัปยศข้อหนึ่งให้กับฐานไถจิ้นอย่างง่ายดายเช่นนี้
ลิซูซูรู้สึกว่าเรื่องนี้เหลวไหลเกินไปแล้วฐานไถจิ้นเองก็เข้าใจอะไรบางอย่างจึงยิ้มหยันเอ่ยว่าไม่มีสิ่งใดจะกล่าวแล้วแต่พวกท่านจะจัดการลิซูชูเห็นเขาเผยรอยยิ้มเหยียดหยันออกมาเป็นครั้งแรกแผ่นหลังของเขายืดตรงยิ้มเสร็จริมฝีปากก็เม้มเป็นเส้นตรงเย็นชาเหลียนอีเหนียงเอ่ยอย่างลำบากใจหากบ่าวรับใช้ในจวนขโมยของสำคัญล้ำทำไปต้องตีมือสองข้างให้หักและขับออกจากจวนอวินอีเหนียงขมวดคิ้วอดร้องขอความเมตตาเสียงค่อยมิได้เหลียนอีเหนียงฐานะของชื่อจื่อถึงอย่างไรก็ไม่เหมือนคนทั่วไปจะเอาบ่าวรับใช้มาเปรียบกับเขาได้อย่างไรเหลียนอีเหนียงพูดอวินอีเหนียงเข้าใจผิดแล้วข้าอนุกัญญามิได้หมายความเช่นนี้ชื่อจื่อย่อมไม่เหมือนบ่าวรับใช้แน่นอนแต่ในเมื่อกระทำความผิดไม่ว่าเป็นใครล้วนสมควรถูกลงโทษคุณหนูสามท่านคิดว่าให้ชื่อจื่อคืนข้าวของกลับมาจากนั้นค่อยลงโทษเล็กน้อยเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรไม่เห็นเป็นอย่างไรคนพวกนี้บ้าไปแล้วหรือจะตัดสินง่ายๆเช่นนี้ได้อย่างไรลิซูซูทนไม่ไหวแล้วจริงๆนางยืนอยู่ฝ่ายของโลกบำเพ็ญเซียนไม่ควรพูดแทนจอมมารในอนาคตขอเพียงเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าเขาจะมีสภาพอเนจอนาถเพียงใดนางแค่ยิ้มดูเรื่องสนุกก็พอกระนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีแม้จะเติบโตแล้วแต่นางยังคงเป็นลิซูซูวิหกศักดิ์สิทธิ์ตัวน้อยที่เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็นวางคิ้วแต้มแต่งด้วยขนสีแดงลืมตาขึ้นมาดูโลกในสวรรค์อันบริสุทธิ์ที่สุดและหลุบตามองสับชีวิตนางสามารถถือกระบี่สังหารเขาอย่างเปิดเผยถึงขั้นที่ว่าในอนาคตอาจบดขยี้วิญญาณเทพของเขาให้แหลกลานอย่างไม่ปราณีแต่นางไม่อาจทำเหมือนคนอื่นๆดูหมิ่นดูแคลนเขาเพื่อความสนุกนางมิอาจแซงทำเป็นไม่รู้อะไรทั้งสิ้นทำเหมือนสองตาถูกบดบังทั้งที่ยังลืมตาอยู่ชัดๆลิซูซูลุกขึ้นยืนพลางเอ่ยเสียงใสข้าไม่เห็นด้วยในเมื่อเขาเป็นคนของข้าเช่นนั้นเรื่องนี้ข้าจะตรวจสอบเองจะต้องให้คำชี้แจงกับอีเหนียงทุกท่านและพี่หญิงรองอย่างแน่นอนเหลียนอีเหนียงตะลึงพึงเพลิดเมื่อครูนี้สอบสวนเสร็จไปแล้วมีใช่หรือลิซูซูตีหน้าขรึมพร้อมมองคนอื่นๆอย่างไรไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ไว้ใจข้าเหลียนอีเหนียงรีบยิ้มตอบมิกล้าพวกเราย่อมเชื่อใจคุณหนูสามอยู่แล้วลิซูซูหยิบยันคุ้มครองบนพื้นขึ้นมาเดินไปตรงหน้าฐานไถจิ้นและยัดใส่มือเขาของเก็บให้ดีขืนปล่อยให้คนแย่งออกมาเหยียบย่ำอีกแม้แต่ข้ายังรู้สึกอายแทนเจ้าบอกว่ามิใช่เจ้าทางที่ดีก็ขอให้ไม่ใช่เจ้าแล้วกันหากข้าสืบพบเขาช้อนตาดำสนิทจ้องมองนางข้าจะตีเจ้าให้พิการด้วยตนเองนางหอบหายใจถลึงตาใส่เขาพยายามทำให้ตนเองดูดุดันน่ากลัวความสว่างไสวในดวงตานางยังเหนือกว่าหิมะน้ำแข็งเดือน12ข้างนอกฐานไถจิ้นมองหญิงสาวตรงหน้าที่ทั้งดุดันทั้งโมโหพลางกำยันคุ้มครองสกปรกในมือแน่นโดยไม่รู้ตัวก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป